เบื่อไหมโยมชีวิตที่เจอแต่เรื่องขัดแย้งทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นคนส่วนใหญ่มัวแต่มองหาคนผิดแล้วก็วิ่งหนีความวุ่นวายจนลืมไปว่ากำลังพลาดโอกาสที่สำคัญที่สุดจะเรื่องงานในออฟฟิศเงินในกระเป๋าหรือคนในครอบครัวที่ต้องเจอทุกวันความเครียดที่เกิดขึ้นมันกำลังบอกอะไรเราแท้จริงแล้วความขัดแย้งมันคือครูที่ดีที่สุดมันมาเพื่อสอนมาเพื่อให้เราเห็นใจตัวเองลองถามตัวเองดูนะถ้าครูมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วเรายังเลือกที่จะหลับตาหนีแล้วเมื่อไหร่ชีวิตนี้ถึงจะตื่น